สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องรู้เท่าทันสังขารไม่ทุกข์เรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับเวลานี้เรามาประชุมกันก็เพื่ออบรมจิตตรงนี้ให้เข้าถึงความสงบอย่าให้มันวุ่นวายเดือดร้อนความวุ่นวายเดือดร้อนเป็นทุกข์เราเกิดมาเพื่อแสวงหาความสุขไม่ใช่เกิดมาเพื่อแสวงหาความทุกข์ก็ให้เตือนตนอย่างนั้นความทุกข์คือความทนได้ยากทนลำบากทุกข์กายนี่ก็วิบัติแปรปรวนไปทนได้ยากลำบากทุกข์ใจไม่สงบใจไม่รู้เท่าสังขารตามเป็นจริงก็หวั่นไหวไปมาเป็นทุกข์ความทุกข์นะมันเป็นอย่างนี้แหละแต่ทุกข์กายนี่เราบำบัดกันได้ไปชั่วคราวเท่านั้นเองจะบำบัดมันไปไม่ให้มันเป็นทุกข์เลยนะไม่ได้เลยทีนี้ส่วนจิตนี่สามารถบำบัดทุกข์หรือบรรเทาทุกข์ได้จริงๆกันเมื่อฝึกฝนอบรมจิตนี้ให้ฉลาดเฉียบแหลมแล้วมันก็รู้เท่าสังขารนี่ตามเป็นจริงแล้วก็ไม่หลงรักไม่หลงชังสังขารทั้งปวงทั้งที่เป็นภายในทั้งที่เป็นภายนอกทั้งส่วนหยาบหรือส่วนละเอียดส่วนปานนีตบรรจงอะไรก็ตามก็ไม่หลงรักไม่หลงชังเพราะเหตุว่ามันรู้ชัดแล้วว่าสังขารคือสภาพที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมาทั้งมวลล้วนแต่เป็นของเกิดแล้วดับไปไม่ใช่มั่นคงถาวรอะไรก็เมื่อมันมีความเกิดความดับอยู่นี่จะไปหลงรักหลงชังมันทำไมผู้มีปัญญาทั้งหลายก็ย่อมสอนตนอย่างนี้แหละผู้ขาดปัญญาแล้วมันก็สอนตนไม่ได้ปล่อยให้จิตใจของตัวเองนี่แหละหลงรักหลงชังไปหลงเสียใจดีใจเศร้าโศกไปตามอาการของสังขารนั่นสังขารที่มีวิญญาณครองได้แก่มนุษย์และสัตว์เดรัจฉานสังขารที่ไม่มีวิญญาณครองได้แก่เงินทองเข้าของต่างๆรถราผ้านุ่งผ้าห่มที่อยู่ที่อาศัยเช่นเรือนอาคารบ้านช่องหมู่นี้นะมันก็ล้วนแต่ไม่มีวิญญาณครองทั้งนั้นเนี่ยแต่มนุษย์ปรุงแต่งขึ้นสร้างขึ้นสิ่งใดที่มันเกิดมาโดยอำนาจแห่งอุตุธาตุบนพื้นดินได้แก่ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆหมู่นี้ก็ไม่มีวิญญาณครองสังขารที่มีวิญญาณครองก็ดีไม่มีวิญญาณครองก็ดีล้วนแต่มีลักษณะเหมือนกันหมดค
คือมีเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้วแปรปรวนในท่ามกลางและแตกดับในที่สุดเหมือนกันหมดเลยไม่มีแตกต่างกันลักษณะอาการเหล่านี้นะเวลามันยังไม่แตกไม่ดับนี่มันก็มีลักษณะอาการแตกต่างกันไปด้วยกฎแห่งกรรมหนึ่งแล้วก็ด้วยกฎแห่งธรรมชาติหนึ่งเนี่ยกฎแห่งกรรมนี่มันก็เกิดจากการกระทำของแต่ละบุคคลนั่นแหละจิตใจของคนเราเนี่ยความรู้สึกนึกคิดไม่ใช่เหมือนกันทั้งหมดบางอย่างก็เหมือนกันบางอย่างไม่เหมือนกันพอมันคิดขึ้นมาอย่างไรแล้วมันเป็นตัวกรรมแต่ถ้าหากว่าไม่ได้ใช้กายวาจาทำพูดไปมันก็ยังไม่เป็นกรรมยังไม่เป็นบุญกรรมบาปกรรมอะไรเมื่อมันคิดจะฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมลัยหมดนี้นะลำพังแต่คิดเฉยๆแล้วไม่ได้ลงมือทำมันก็ไม่สำเร็จเป็นบาปกรรมอันแท้จริงได้เป็นแต่เพียงมันก่อตัวขึ้นเฉยๆนั่นแหละมันก่อตัวของบาปกรรมนั้นขึ้นเฉยๆต่อเมื่อมันคิดขึ้นมาเต็มอัตราแล้วทนไม่ไหวแล้วใช้กายทำใช้วาจาพูดไปเช่นนี้ก็จึงสำเร็จเป็นบาปเป็นอกุศลต่างๆได้ต้องให้เข้าใจจึงสมกับพุทธภาษิตที่ทรงตรัสไว้ว่าเจตนาหังภิกขเวปาปังวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าวว่าเจตนาชั่วนั่นแหละเป็นตัวกรรมเป็นตัวบาปนะนั่นนะเจตนาหังภิกขเวปุญญังวดามิดูก่อนภิกษุทั้งหลายเจตนาดีนั่นแหละเป็นตัวบุญพระองค์เจ้าหมายเอาเจตนาความคิดนึกในจิตใจนี่ตัวบุญตัวบาปนะไม่ใช่อยู่ภายนอกอะไรมันอยู่กับจิตความคิดความนึกนี่นะสร้างขึ้นปรุงขึ้นตามหลักของพุทธภาษิตนี้นะเมื่อผู้มีความเพียรพยายามเพ่งพินิจดูก็ย่อมเห็นจริงตามที่พระองค์เจ้าทรงตรัสไว้นั้นนะเพราะว่าความคิดทั้งหลายมันเกิดขึ้นจากจิตแท้ๆความคิดโลภคิดโกรธคิดหลงอะไรพวกนี้มันก็เกิดจากจิตดวงนี้จากความรู้สึกนี่นะไม่ใช่เกิดจากที่อื่นความคิดไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็จิตดวงนี้เป็นผู้คิดไม่โลภไม่โกรธไม่หลงจะว่าความสำคัญมันอยู่ที่จิตดวงนี้โดยตรงเลยส่วนร่างกายมันไม่ว่าอะไรนะถ้าจิตไม่วงการไม่ใช้แล้วมันทำอะไรพูดอะไรก็ไม่ได้เลยร่างกายนี่นะมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการภาวนาเนี่ยจึงเชื่อว่าเป็นการฝึกจิตนี้ให้มันรู้จักฉลาดคัดเลือกอารมณ์ที่ไม่ดีที่จิตหลงสร้างขึ้นมานี่นะให้มันละเสียให้ตัวเองนั่นนะรู้อารมณ์ที่เป็นบาปอกุศลแล้วละอารมณ์เหล่านั้นเสียนั่นแหละเรียกว่าตอนที่เราอบรมสมาธิภาวนาอยู่นี่นะก็เพื่อจะได้เลือกเพราะอารมณ์ของจิตนี่มันมีทั้งดีทั้งชั่วทั้งไม่ดีไม่ชั่ววันนี้เมื่อเราภาวนาลงไปไอ้เรื่องไม่ดีมันก็อาจโผล่ขึ้นมาจิตมันยึดถือไว้เมื่อรู้ตัวแล้วก็กำหนดละมันเมื่อ
มื่อใจไม่ยึดถือเอามันแล้วมันก็ดับไปบาปอกุศลทั้งหลายนั่นนะเมื่อบาปอกุศลต่างๆดับลงไปแล้วกุศลก็ย่อมเกิดขึ้นแทนเช่นความโลภดับไปแล้วความไม่โลภก็เกิดขึ้นมาแทนนี่ความสันตุถือสันตุถีตามมีตามได้นะมันก็เกิดขึ้นมาแทนอย่างนี้แหละเมื่อความโกรธดับไปความไม่โกรธก็เกิดขึ้นมาแทนความไม่โกรธก็คือความรู้จักพูดจาปราศัยอ่อนโยนอ่อนน้อมต่อกันและกันตามคุณวุฒิวัยวุฒิชาติวุฒิคุณวุฒิหมายถึงบุคคลผู้ทรงคุณธรรมอันสูงส่งนี่แหละเช่นอย่างพระภิกษุสามเณรอย่างนี้นะถ้าท่านผู้ใดเป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติตามธรรมวินัยเจริญสมถะวิปัสสนาทำจิตใจสงบให้หนักแน่นอยู่ในกุศลธรรมท่านผู้นั้นก็ชื่อว่าทรงคุณวุฒิอยู่ในใจอย่างนี้จึงเป็นบุคคลที่เพศตรงกันข้ามนั้นจะพึงเคารพกราบไหว้สักการะบูชาอย่างนี้แหละความที่จิตเป็นธรรมนะจิตถือธรรมเป็นใหญ่มันก็ย่อมรู้จักที่ต่ำที่สูงเป็นอย่างนั้นความหลงดับไปความไม่หลงก็เกิดขึ้นมาแทนความรู้ความฉลาดนั่นนะเกิดขึ้นมาแทนเหตุที่ความรู้ความฉลาดก็เกิดขึ้นมาแทนนี่ก็เนื่องมาแต่บุคคลรู้จักทำความดีเรื่อยไปแล้วก็รู้จักแก้ไขสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้นมาปรับปรุงอาการกายวาจาใจของตนให้ดีขึ้นมาเรื่อยๆนี่ปัญญามันย่อมเกิดจากการกระทำอย่างนี้เราอยู่เฉยๆนะปัญญาไม่เกิดแน่นอนนะเมื่อมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นมาแล้วก็ท้อใจเสียไม่ใช้อุบายปัญญาแก้ไขจิตใจของตัวเองเช่นนี้นะกิเลสมันก็ยิ่งทับถมเข้าไปเรื่อยๆฮะเหมือนอย่างผู้ที่บวชเข้ามาแล้วนี่แหละเมื่อบวชเบื้องต้นก็ว่ามีศรัทธาแรงกล้าจึงได้มาบวชขั้นบวชเข้ามาแล้วทีแรกกิเลสมันก็ให้อภัยไปก่อนรู้สึกว่าอยู่สบายคันเมื่อถึงคราวกิเลสมันลุกขึ้นมาเล่นงานแล้วบ่นี่มันก็ให้คิดอยากศึกษาลาเพศปูนปั่นไปผู้มีความอดความเพียรผู้มีปัญญามันก็จะไม่ยอมอ่อนข้อให้กิเลสนั้นเลยก็จะต้องหาอุบายวิธีต่อต้านกับกิเลสนั้นหาอุบายวิธีสอนตนไม่ให้คิดส่งสายไปตามอำนาจของกิเลสนั้นเพราะขึ้นชื่อว่ากิเลสตัณหาแล้วมีแต่จูงใจให้ตกต่ำลงไปเรื่อยๆมีแต่มันจูงไปให้เป็นทาสของมันพูดง่ายๆมันเถอะเว้ยเป็นทาสของตัณหาคนมีครอบครัวตัวเรือนต่างๆพวกนี้ล้วนแต่เป็นทาสแห่งตัณหาทั้งนั้นแหละเมื่อมีครอบครัวมาแล้วต้องทำการทำงานทำนาทำสวนทำการค้าขายทำราชการงานเมืองทำงานการก่อสร้างอย่างใดอย่างหนึ่งตามแต่ตนที่ถนัดการงานนั้นการทำการทำงานไม่ใช่เป็นของสบายเมื่อไหร่มันแสนทุกข์แสนยากแสนลำบากกลำฝนทนแดดสารพัดเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็เป็นทุกข์
เมื่อไม่มีคนเข้ามาซื้อของในร้านใจก็จดจ่ออยู่เมื่อใดเขาจะมาซื้อของเราถ้าหากว่าวันหนึ่งมีคนไม่กี่คนมาซื้อของเขาได้กำไรนิดหน่อยไม่พอใช้จ่ายในครอบครัวซ้ำเป็นไรเอาแล้วเดือดร้อนกันแล้ววันนี้คิดว่าสินค้าที่ขายนี่ต้องขาดทุนแน่มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละเรื่องมนุษย์โลกอันนี้นะความเป็นอยู่ของมนุษย์โลกอันนี้มันมีแต่เรื่องวุ่นวายเรื่องขัดข้องมีแต่เรื่องผิดหวังส่วนมากสมหวังกับสมหวังได้ชั่วคราวเท่านั้นเองคั้นแล้วก็ผิดหวังไปอีกไม่มีอันใดที่จะสมหวังตลอดไปไม่มีเลยดังนั้นคนเรามันถึงเป็นทุกข์โทมนัสครับแค้นใจการอยู่ในโลกสันนิวาตอันนี้นะแต่ถึงกระนั้นตัณหามันย้อมใจคนให้ยินดีติดข้องอยู่ในโลกนี้สิ่งที่มันย้อมใจให้ติดในข้องมันมีอยู่ไม่ใช่ว่าจะมีแต่สิ่งที่ให้เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากเท่านั้นตัณหามันย้อมใจเกิดความยินดีพอใจในรูปสวยๆงามๆเสียงไพเราะอ่อนหวานกลิ่นหอมหวนต่างๆหมู่นี้นะรสอาหารอร่อยสัมผัสอ่อนนุ่มนิ่มอันสิ่งหมู่นี้แหละมันเป็นเครื่องล่อใจของคนเราให้ติดอยู่ในทุกข์เมื่อได้สิ่งเหล่านี้มาแล้วสำคัญว่ามันเป็นสุขสบายก็เลยเพลิดเพลินมัวเมาไปขั้นพอร่างกายนี่มันวิบัติลงไอ้ความยินดีในกามเมื่อตัณหาทั้งหลายเหล่านั้นหายหน้าไปหมดมีแต่ความทุกข์ปรากฏอยู่ในกายในใจนี้นี่แหละไอ้ความสุขชั่วคราวนะมันก็ยังสมกับว่าชั่วคราวจริงๆนะเมื่อความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วความสุขก็หายหน้าไปซึ่งมันไม่เหมือนอย่างความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงเมื่อมันจริงใจจริงรู้จริงเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยปัญญาแล้วปล่อยวางตามสภาพแล้วความจริงก็ปรากฏอยู่ในใจตลอดเวลาอย่างนั้นสังขารนี่จะวิบัติแปรปรวนไปยังไงจิตก็ไม่แปรปรวนไปตามสังขารร่างกายจะเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากอย่างไรจิตก็ไม่ได้ทนได้ยากลำบากเหมือนกับร่างกายจิตนี้ก็อดทนได้อดกั้นได้สงบอยู่ได้รู้เท่าทันอยู่เสมอนี่แหละเรียกว่ามีแต่จิตดวงเดียวนี่ฝึกได้นะนอกนั้นละฝึกไม่ได้เลยร่างกายนี่ไม่ได้สักหน่อยเดียวฝึกให้มันเที่ยงมันยั่งยืนไม่ให้มันหวั่นไหวต่อภัยธรรมชาติต่างๆต่อภัยคือชราพยาธิมรณะหมู่นี้นะมันห้ามไม่ได้ไม่ฟังเลยให้พากันคิดดูให้ดีแต่เรามนุษย์เรามาหวงร่างกายอันนี้หนักหนานะหวงไม่เข้าท่าหวงมันแล้วใช้มันไปทำบาปใช้มันไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามใช้มันกล่าวมุสาวาทหลอกลวงเอาสมบัติผู้อื่นมาเป็นของตนใช้ให้มันดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนของเสพติดให้โทษต่างๆหมู่นี้มันล้วนแต่มันไม่รู้แจ้งทางนั้นเลยเหตุที่จิตจะใช้กายวาจาท
ในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษนี่นะเพราะจิตไม่รู้นั่นนะให้เข้าใจถ้าจิตมันรู้แล้วมันไม่ทำไม่ใช่กายทำไม่ใช่วาจาพูดในสิ่งที่เป็นบาปนี่มันจะไม่ใช้ทำเด็ดขาดเลยแม้ว่ามันจะทุกข์ยากลำบากในการเงินการทองเข้าของไม่สมบูรณ์เหมือนอย่างคนบางคนที่เขามีบุญมากนั่นนะมันก็ไม่เดือดร้อนขอให้แต่ได้จิตนี้ได้เว้นจากบาปจากโทษพอแล้วเพราะมันมองเห็นสังขารร่างกายนี้อยู่เสมอว่าถึงมันจะบำรุงมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยั่งยืนอยู่ได้มันจะไม่แตกมีดับอยู่เราก็รู้อยู่นี่ไม่ใช่มันจะยั่งยืนอยู่ตลอดกาลไปมันมีแตกมีดับดังนั้นจะเลี้ยงมันไปทำไมในเมื่อมันมีบาปไปขวนขวายหาปัจจัยอันประกอบไปด้วยบาปด้วยโทษแล้วเอามาเลี้ยงร่างกายอันนี้แล้วร่างกายอันนี้มันไม่ได้เสวยผลแห่งบาปกรรมเหล่านั้นไปตกนรกใครไปล่ะก็จิตดวงนี้แหละไปไม่ใช่กายมันไปกายมันจะไปที่ไหนทุกคนก็เห็นอยู่นี่เอาไฟเผาแล้วก็เหลือแต่เท่ากับกระดูกเท่านั้นนะใจนี่สิมันไปเสวยทุกข์ในนรกบุญกรรมนั่นบาปกรรมนั้นไปแต่งร่างของสัตว์นรกให้ใหม่ให้ดวงจิตได้อาศัยแล้วไม่มีอิสระในตัวเลยอยู่ในการควบคุมของนาริยบาลนะจะปีนป่ายขึ้นมาจากนรกจะหนีไปให้พ้นนรกหนีไม่ได้นาริยบาลตกแส้ตีเอาค้อนตีให้ตกลงไปในนรกนั้นอยู่อย่างนั้นแหละหนีไม่ได้อันนี้ว่าตามตำรานะมีอยู่ในไตรโลกวิธานนะมันเป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้านั้นได้ส่องญาณไปเห็นแล้วพระองค์ไม่ได้เดาเอาเลยพระองค์เห็นแจ้งด้วยพยานอันยิ่งเหตุนั้นจึงได้นำมาแสดงแนะนำสั่งสอนพุทธบริษัทให้กลัวแต่ภัยในนรกนั้นให้มากที่สุดเลยไอ้ที่พระองค์สอนให้กลัวภัยในทุกข์ทั้งหลายเนี่ยส่วนมากพระประสงค์ให้คนเราเนี่ยกลัวแต่ภัยในนรกนี่แหละมันเป็นทุกข์หลายแต่ถ้าผู้ใดรักษาตัวได้ไม่ให้ตกนรกหมกไหม้ในอบายภูมิแล้วผู้นั้นก็ไม่เป็นทุกข์มากนะทุกข์เพราะเกิดมาแล้วแก่เจ็บตายอันนี้มันก็ไม่รุนแรงเท่าไหร่ไม่เหมือนอย่างทุกข์ในนรกอบายภูมิต้องพิจารณาให้มันเห็นยังว่าอันผู้ใดละเว้นจากกรรมอันชั่วดังกล่าวมานั้นได้แล้วมันก็ไม่บ่ายหน้าไปสู่นรกอบายภูมิเลยบัดนี้เมื่อตายจากมนุษย์มันก็ไปสวรรค์อานิสงส์รักษาศีลนะสีเลนะสุขติงยันติผู้มีศีลบริสุทธิ์และย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทาผู้มีศีลดีแล้วย่อมสมบูรณ์ด้วยโภคสมบัติสีเลนะนิพพุติงยันติผู้ทำศีลให้บริสุทธิ์ด้วยดีจนถึงปรมัตถศีลหรือว่าอธิศีลแล้วย่อมบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงอานิสงส์ศีลไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดละเว้นได้แล้วก็อย่างที่เคยพูดบ่อยๆผู้ใดละบาปได้แล้วตายจากมนุษย์ก็ไปเกิดสวรรค์หมดอายุจากสวรรค์ก็ลงมาเกิดในมนุษย์โลกนี้อีก
นี่สำหรับบุคคลผู้ยังไม่ถึงพระนิพพานนะไปอยู่สวรรค์ก็แสนสุขแสนสำราญไม่เดือดร้อนอะไรบุญกุศลที่ตนทำในโลกนี้มันไปอำนวยผลให้ไม่ได้ทำนาค้าขายไม่ได้แย่งซื้อแย่งขายอะไรกันเหมือนอย่างมนุษย์โลกอันเนี้ยเหตุนั้นถึงมีความสุขสบายกว่ามนุษย์หลายร้อยเท่าทีนี้เมื่อหมดอายุบนสวรรค์ลงมาเกิดในโลกนี้บุญก็ตามมาตกแต่งให้อีกให้เกิดในตระกูลสูงให้มีเงินมีทองเข้าของโดยไม่ต้องแสวงหาให้ลำบากพ่อแม่ปู่ยายสร้างทำไว้ให้คนมีบุญน่ะเป็นอย่างนั้นนี่เกิดมาก็มาเสวยผลเลยแต่ว่าบางคนก็ไม่แน่ต้องได้สร้างเอาต้องได้ทำเอาไอ้เกิดมาในโลกนี้นะแม้จะมีบุญยังไงก็ไม่ฟังก็ต้องได้ทำงานเมื่อทำงานอะไรไปแล้วในบุญนั่นนะสนับสนุนให้เจริญรุ่งเรืองไม่พอได้ก็ได้ไม่ควรมันสมควรจะเสียมันก็ไม่เสียนั่นบุญช่วยรักษามันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะบางคนเพราะว่าเขาพูดถึงสวรรค์แล้วโอ้ยมันเรื่องเหลวไหลเพราะว่าเอาปัจจุบันนี่ดีกว่าเมื่อละกิเลสละบาปในปัจจุบันนี้แล้วมันก็มีความสุขเท่านั้นเองไม่ต้องกล่าวถึงสวรรค์ก็ได้อันนี้พูดตามที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้นะไม่ใช่มาปรุงแต่งเอาไม่ใช่เดาเอาก็อย่างที่อานิสงส์ศีลที่ได้ยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างนั่นแหละแล้วเราจะมาปฏิเสธคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ยังไงเล่านั่นมันก็เป็นความจริงสิคนมีศีลคนไม่ทำบาปแต่ว่าบุญบารมียังไม่เต็มจะไปนิพพานก็ยังไม่ได้อานิสงส์ศีลมันก็นำขึ้นสู่สวรรค์ก็เสวยสุขสำราญนั่นแหละบุคคลผู้อดทนต่อการทำบาปได้ในโลกนี้นะแม้จะยากจะลำบากอย่างไรก็ไม่ไปทำบาปมันอย่างนี้ไม่ไปทำบาป5อย่างนั้นน่ะแต่ถ้าเป็นภิกษุสามเณรก็ต้องเว้นจากโทษต่างๆตามพุทธบัญญัติที่ทรงบัญญัติไว้พร้อมทั้งโทษ5ประการนั้นนะเราต้องสำรวมระวังไม่ล่วงเกินเด็ดขาดไปเลยแล้วก็ยังสำรวมระวังในพุทธข้อห้ามอื่นๆอีกเป็นขั้นตอนขึ้นไปสำหรับสามเณรมันก็มีข้อห้ามไม่มากเหมือนอย่างพระภิกษุพระภิกษุนั่นมีข้อห้ามอยู่มากเพราะว่าเป็นผู้ที่พุทธศาสนิกชนหรือทายกทายิกาทั้งหลายได้กราบไหว้สักการะบูชาถ้าไปทำตนให้เหลวไหลแล้วอย่างนี้ใครเขาจะกราบจะไหว้สักการะบูชาถ้าเขานับถือยกมือไหว้ก็เขาถือไหว้ผ้ากาสาวพัสอันเป็นสมบัติของพระพุทธเจ้าซึ่งประทานให้สาวกทั้งหลายได้นุ่งได้ห่มนี่เขาก็ไหว้คุณของพระพุทธเจ้าหรือไหว้ผ้ากาสาวพัสอันเป็นธงชัยของพระอรหันต์ไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจถ้าต้องอดต้องทนเอาแต่แท้ที่จริงแล้วจิตนั้นน่ะมันไม่เป็นโรคหรอกร่างกายน่ะมันเป็นโรคเพราะว่ากายนี่มันประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลมแล้วก็มีธาตุสี่นั่นแหละบำรุงนะอาหารก็ปรุงจากธาตุสี่นั่นแหละมาบำรุงกันไว้
ถึงบำรุงกันอย่างไรมันของมันไม่เที่ยงมันก็แปรปรวนไปอยู่นั่นแหละซึ่งไม่เหมือนอย่างจิตนะจิตนี่เมื่อเราปฏิบัติธรรมเข้าไปเท่าไหร่เราทำใจให้สงบไปเท่าไหร่ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นเหตุเห็นผลเห็นโทษแห่งความยึดความถือแล้วหัดปล่อยหัดวางไม่ยึดถืออะไรต่ออะไรไว้ในใจเช่นนี้นะใจก็ยิ่งหนักแน่นเข้าไปใจก็ยิ่งมั่นคงในกุศลคุณงามความดีให้ยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นน่ะให้พึงเข้าใจดังแสดงมานี่ว่าจิตใจนี่สามารถฝึกฝนให้มันตั้งมั่นอยู่ได้ไม่หวั่นไหวไปตามสังขารทั้งหลายหรือตามกิเลสแต่ส่วนร่างกายนั่นน่ะถึงแม้เราจะบำรุงมันให้แข็งแรงเท่าไหร่บำรุงด้วยอาหารการกินดีสักเท่าไหร่มันก็ไม่ยั่งยืนน่ะถึงเวลามันแปรปรวนไปก็แปรปรวนไปเพราะอะไรมันยังเป็นอย่างนั้นก็เพราะรูปร่างกายนี่มันอาศัยบุญกรรมบาปกรรมที่ได้ทำมาแต่ก่อนนั่นนะมันอุปถัมภ์บำรุงไว้ทีนี้บุญกรรมบาปกรรมที่ทำมานั้นมันมีขอบเขตจำกัดก็แสดงว่าบุญกรรมบาปกรรมนั้นมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนั่นเองเมื่อมันให้ผลไปมันก็ค่อยหมดไปเพราะมันมีขอบเขตจำกัดเพราะฉะนั้นน่ะก็ให้พึ่งพากันเข้าใจว่าชีวิตนี่มันต้องเป็นไปตามขั้นตอนไม่ใช่ว่าพอปฏิบัติไปรวดเดียวถึงนิพพานทันทีเลยไม่ใช่อย่างนั้นนี่การไปพระนิพพานน่ะถ้าสร้างบุญกุศลไม่เต็มน่ะไม่มีทางจะไปได้เพราะว่าการบรรลุถึงพระนิพพานนี่มันเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตที่ได้ยุติการท่องเที่ยวเกิดแก่เจ็บตายไปในสงสารนี่ดังนั้นนะผู้ที่จะบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานจึงมาเที่ยวเกิดเที่ยวตายมาสร้างบุญกุศลอยู่ในโลกนี้ละสวรรค์ขึ้นลงอยู่เนี่ยบางชาติหรือบางคนก็หลงไปทำชั่วบางชาตินะตายแล้วผลเป็นไหม้ในนรกนั่นนานนั่นแหละกลัวมันจะไม่ถึงพระนิพพานง่ายๆนะเหมือนอย่างพระเทวทัตเนี่ยผูกอาฆาตจองเวรพระพุทธเจ้านะจนพระพุทธเจ้าสร้างบารมี4 อสงไขยปลายแสนมหากัปพระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานไปแล้วพระเทวทัตผู้มีใจดำอำมหิตก็ยังไปไหม้อยู่ในอเวจีมหานรกโน่นนั่นในบาปกรรมมันหน่วงเหนี่ยวชีวิตจิตใจอันนี้ให้จมอยู่ในทุกข์อันผู้มาเกิดในโลกนี้แม้จะมีอวัยวะร่างกายไม่บกพร่องดังเคยกล่าวมาแล้วนั้นแต่มันก็ยังความทุกข์มันก็ยังเบากว่าในนรกเพราะบาปกรรมมันเบาแล้วนั่นน่ะมันถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์อันซึ่งมีอวัยวะร่างกายบกพร่องนั่นน่ะแต่ความทุกข์ของมนุษย์ที่เสวยบาปกรรมนี่มันก็พอแรงอยู่แล้วนะอย่างที่เราดูเราเห็นกันอยู่นะทำงานทำการอะไรก็ไม่ได้ตาบอดโอ้ยไปนั่งอยู่ในตลาดเหมือนคนเดินผ่านไปผ่านมา
เอาขันยกขึ้นร้องขอยอมือขอทานคนไหนเขาใจบุญเขาก็ย้อนอัดย้อนสตางค์ลงใส่ขันให้แต่ความทุกข์อันนี้นะมันยังสู้ทุกข์ในนรกไม่ได้เลยหรือว่าสู้ทุกข์ที่เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ได้เพราะเป็นมนุษย์ขึ้นมาแล้วถึงแม้ว่าจะมีอวัยวะร่างกายไม่สมบูรณ์แต่กฎหมายก็ยังคุ้มครองใครจะไปเบียดเบียนไม่ได้นอกจากว่ามันจะล่วงกฎหมายเท่านั้นแหละไอ้คนที่ล่วงกฎหมายนั้นไม่ว่าแต่คนเสียองค์พระเลยคนดีๆมันก็ประหัตประหารกันมันโกรธกันมาแล้วแต่เป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉานสิเป็นไก่อย่างนี้เป็นเป็ดอย่างนี้นะเป็นห่านเขาเอามาเลี้ยงไว้ใหญ่พอสมควรแล้วเอาไปลวกน้ำร้อนให้ขนมันร่วงออกไปแล้วก็เอาเนื้อมันมาต้มมาแกงกินกันมันไม่ทันหมดอายุแล้วมันตายแล้วสัตว์เหล่านั้นนะอย่างนี้แหละความทุกข์ในอบายภูมินะแต่ถึงกระนั้นความทุกข์ของสัตว์สิ่งเดรัจฉานมันก็ยังสู้เปรตไม่ได้เปรตมันก็ยังสู้สัตว์นรกไม่ได้สัตว์นรกมันยังทุกข์เป็นขั้นเป็นตอนนรกขุมน้อยวัดไม่ทุกข์หลายปานใดถ้าเป็นลงขุมใหญ่แล้วก็เอาแล้วร้อนจัดมากเอาขุมใหญ่มีอยู่ตั้ง8 ขุมอันนั้นพยังสู้อเวจีมหานรกไม่ได้อเวจีมหานรกแปลว่านรกที่ร้อนอยู่ตลอดเวลาเลยไม่มีเวลาส่างนะไม่มีเวลาเย็นนะผู้ใดตกอเวจีมหานรกแล้วถูกน้ำร้อนลวกอยู่อย่างนั้นตลอดเวลาเลยร้อนอยู่อย่างนั้นไอ้อย่างนี้ละใครจะเชื่อก็ตามไม่เชื่อก็ช่างพระพุทธเจ้าเราเป็นผู้ทรงแสดงไว้เรื่องนรกนี่ก็ดีผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็กลัวต่อนรกแล้วก็เว้นจากบาปจากโทษต่างๆเว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกันได้มันก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้วในปัจจุบันนี้ก็ดีนั่นแหละไอ้ผู้ที่ไม่เชื่อนรกสวรรค์อย่างว่านี่นะคนเหล่านี้แหละที่มันเบียดเบียนกันไม่ให้อภัยต่อกันและกันเลยมันไม่กลัวจะไปตกนรกหมกไหม้อะไรไม่กลัวนั่นนะมันไม่เชื่อนี่มันไม่เชื่อว่าจะมีนรกอย่างที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เอาไม่เชื่อก็แล้วไปผู้ใดเชื่อก็เว้นนั่นแหละอันนี้แหละเหตุที่จะแสดงเรื่องบาปเรื่องกรรมนี่ให้มากนี่ก็เพราะเหตุว่าคนธรรมดาสามัญนี่มันยังไม่รู้แจ้งในเรื่องบาปเรื่องกรรมเลยมันจึงเว้นไม่ได้บางคนมีศรัทธาจริงอยู่นะเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบไหว้สักการะบูชาอยู่อย่างนั้นแล้วก็ยังไปทำบาปอยู่นี่นะนี่แหละเหตุที่จะย้ำแล้วย้ำอีกอยู่เนี่ยสมกับว่ามีศรัทธาในพุทธศาสนานั่นนะมันสมควรจะเว้นจากบาปกรรมได้แล้วมันก็เว้นไม่ได้เว้นก็เว้นได้เป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นแหละคนที่ดื่มเหล้าไม่ได้เพราะดื่มไปแล้วมันโรคภัยกำเริบนั่นงดได้อันดื่มเหล้านะเพราะว่าดื่มไปแล้วมันไม่สบายมันแสลงกับโรคแต่ถ้าใครดื่มเข้าไปแล้วมันไม่แสลงกับโรคมันเมามันสนุกสนานเพลิดเพลินแล้วเอาแล้วไม่มีทางนะมันจะหยุดยั้งได้บัดเวลาทำบุญทำทานเข้าวัดผัดสมทานศีล
สุราเมรยะเอาสมทานมันไปมีศีลอยู่แต่ในวัดนั่นแหละพอออกจากวัดแล้วก็ไปว่ามันเลยแหละบางคนนะแต่บางคนก็รักษาได้เนี่ยเราเป็นอย่างนี้เราจะให้พ้นทุกข์ได้อย่างไรแล้วนั่นเนี่ยไปเห็นแต่แก่ความสนุกสนานชั่วคราวไม่นึกถึงความทุกข์ที่จะมาถึงตนถ้าสิ่งใดพระพุทธเจ้าทรงห้ามไว้แล้วนะอันซึ่งจะไม่เป็นบาปไม่มีเพราะพระองค์เห็นแจ้งแล้วว่าถ้าผู้ใดขืนทำอย่างนั้นลงไปแล้วมันเป็นบาปเป็นเวรตามสนองพระองค์เจ้าเอ็นดูสัตว์โลกทั้งหลายไม่อยากให้สัตว์โลกทั้งหลายเป็นทุกข์เดือดร้อนเหตุนั้นแหละถึงได้บัญญัติห้ามสิ่งที่มันเป็นบาปเป็นโทษไว้ไอ้ชาวพุทธเรามันควรจะพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้มันละเอียดละออลงไปจริงๆนะไอ้ผู้ใดเว้นจากโทษเหล่านี้ได้มันก็ใกล้ต่อโลกุตรธรรมเบื้องต้นนะเพราะการเว้นจากกรรมอันชั่วทั้งห้าอย่างนี้ได้เด็ดขาดลงไปด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคเป็นคุณธรรมของพระโสดาบันนะไม่ใช่ต่ำๆนะแต่ถ้ายังเว้นไม่ได้ด้วยอำนาจแห่งอริยมรรคมันก็ยังไม่แน่นอนนะบางทีมันกลับไปทำอีกก็ได้นี่ทำบาปนั่นนะแต่ถ้าบรรลุโลกุตตรธรรมชั้นโสดาปัตติผลแล้วก็เป็นอันว่าเว้นจากบาปห้าอย่างนั้นได้เด็ดขาดไปเลยนี่มันเป็นอย่างนี้นะไอ้การเว้นจากบาปกรรมนี่มันไม่ใช่เป็นของต่ำๆนะนำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นไปโดยลำดับห่างไกลจากความทุกข์ไปเรื่อยๆนี่สมควรที่พุทธศาสนิกชนจะพึงสนใจคิดพิจารณาเพราะว่าตนของตนเป็นที่รักของตนอย่างยิ่งความรักอื่นเสมอด้วยรักตนไม่มีพระศาสดาก็ทรงตรัสไว้อย่างนี้แม้ทุกคนมาพิจารณาดูตัวเองก็เป็นอย่างนั้นจริงก่อนอื่นมันก็ต้องรักตัวเองนี่แหละเพราะรักตัวเองนั่นแหละมันจึงได้ทนุถนอมตนเจริญไว้ใหญ่โตมาจนเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้อย่างนี้ถ้าไม่รักตนแล้วก็มันก็ชังตัวเองเมื่อชังตัวเองแล้วก็ปล่อยให้ตัวเองตายไปเสียเท่านั้นไม่ต้องกินอะไรไม่ต้องทำอะไรเขาเกลียดชังมันไม่อยากอยู่ในโลกอันนี้ก็ฆ่าตัวตายไปอย่างที่คนฆ่าตัวตายมาดาดดื่นอยู่นั่นนะมันเกลียดชังตัวเองไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์พระพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญเลยทางพ้นทุกข์มันอยู่ทางใจต่างหากเมื่อมาปรับปรุงใจให้ดีให้มีปัญญารู้เท่าขันธ์ห้าตามเป็นจริงไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อรู้แจ้งอย่างนี้นะแม้ว่าขันธ์ห้ามันจะวิบัติแปรปรวนเป็นทุกข์อย่างไรจิตมันก็ไม่เป็นทุกข์ไปตามขันธ์ห้านั้นนี่ทางพ้นทุกข์อยู่ตรงนี้เรื่องมันนะก็เมื่อจิตไม่เป็นทุกข์ในปัจจุบันนี้แล้วละโลกไปนี้ละโลกนี้ไปแล้วมันก็ไม่เป็นทุกข์เลยเพราะจิตดวงเดียวนี้เมื่อจิตดวงนี้รู้เท่าทุกข์อยู่ในปัจจุบันนี้แล้วไม่ถือมั่นในทุกข์นั้นแล้วเช่นนี้ละโลกนี้ไปสู่โลกอื่นมันก็ไม่เป็นทุกข์บัดนี้ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานก็ดีมันก็รู้เท่าทุกข์อยู่อย่างนั้นไปเกิดในภพใดชาติใดเพราะมันเคยพิจารณามันเคยอดเคยทนต่อทุกขเวทนาต่างๆมันเคยอดเคยทนต่อคำด่าว่าเสียดสีจากคนอื่นอย่างนี้เนี่ยแม่ไปสู่โลกหน้าไปเกิดที่ไหนถ้ามีใครมากระทบกระทั่ง
ชวนทะเลาะวิวาทไม่เอาด้วยคนผู้นั้นเพราะว่ามันได้ฝึกตนไปตั้งแต่ชาตินี้แล้วฝึกยังไงเป็นอย่างนั้นนี่จิตใจนี่นะให้เข้าใจโน้มไปยังไงมันก็เป็นไปอย่างนั้นถ้าโน้มไปเป็นนักเลงเจ้าชู้อย่างนี้นะมันก็ไปมัวเมาในความรักความใคร่นั่นแหละอยู่อย่างนั้นนะมันทุกข์ยากลำบากไหนก็สู้ทนกับความรักความใคร่อยู่อย่างนั้นเนี่ยบางคนก็เป็นคนโทโสโมโหเอาแต่โกรธเข้าว่าใครทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจก็โกรธไม่คิดว่าจะละความโกรธอันนั้นเลยไม่เห็นโทษของมันเลยความรักก็เหมือนกันได้รับทุกข์ทนทรมานเพราะความรักอยู่อย่างไรก็ทนทุกข์ทรมานอยู่นั่นแหละไม่เห็นโทษแห่งความรักนั่นเลยไม่เห็นโทษแห่งความโกรธก็เพราะฉะนั้นมันถึงได้เอาติดตัวมานั่นแหละคนเรามาเกิดในโลกนี้นะเพราะแต่ชาติก่อนนั้นมันก็ไม่เห็นโทษของกิเลสเหล่านี้มันก็ไม่เพียรละเพียรถอนมันเพราะฉะนั้นมันถึงติดตัวมาเมื่อติดตัวขึ้นมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาแล้วกิเลสมันก็เจริญขึ้นมาด้วยอย่างนี้แหละทีนี้บางคนได้พบหาสมาคมกับนักปราชญ์มานี่นักปราชญ์ท่านจึงชี้ให้เห็นว่ากิเลสเหล่านี้นะมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ผู้มีปัญญาหลายได้ฟังแล้วก็พยายามบรรเทากิเลสนั่นแหละวันนี้พยายามฝึกตนตามคำสอนของพระพุทธเจ้าฝึกจิตใจให้สงบให้ระงับเจริญปัญญาให้เกิดขึ้นเมื่อใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลธรรมปัญญาเกิดขึ้นมันก็ย่อมสามารถที่จะละบาปละกรรมความชั่วต่างๆนั้นให้ขาดเด็ดออกไปจากจิตใจได้นี่ทางที่จะระงับกิเลสตัณหาได้มันอยู่ที่ใจนี้ต้องมาฝึกใจนี่เพราะว่าใจนี่เป็นผู้ยึดเอากิเลสตัณหาต่างๆไว้ไม่ใช่อย่างอื่นมายึดถือเอาไว้นั่นนักปราชญ์ทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงฝึกใจแม้อยู่ในคฤหัสถ์ก็ฝึกอยู่ในคฤหัสถ์นั่นแหละใครอยู่ในเพศใดก็ฝึกตนอยู่ในเพศนั้นบางคนก็บอกโอ้ยเป็นคฤหัสถ์นี่มันแสนยากเหลือเกินอันจะมาฝึกฝนอบรมจิตนี่นะเพราะมันมีเรื่องอะไรต่ออะไรกระทบกระทั่งเข้ามาบ่อยๆไม่มีแก่ใจที่จะอดจะทนผู้ใดออกความเห็นอย่างนั้นแสดงว่าผู้นั้นน่ะปล่อยตนให้เป็นไปตามยถากรรมเลยถ้าผู้ใดได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วรู้แนวทางปฏิบัติแล้วเขาจะไม่เห็นอย่างนั้นเขาจะไม่ทำอย่างนั้นก็เมื่อกิเลสนะมันเป็นของไม่ดีเมื่อรู้แล้วอย่างนี้หากว่าตนเผลอสร้างกิเลสขึ้นมาตนก็เป็นผู้ละมันแหละอันนี้เราเผลอสร้างกิเลสกองนี้ขึ้นมาหนออย่างนี้นะเป็นหน้าที่ของเราจะต้องละมันเพราะเราเป็นผู้สร้างเราจะให้คนอื่นมาชำระให้ไม่ได้เลยเช่นจิตมันเผลอมันสร้างความโกรธขึ้นมาอย่างนี้นะพอรู้ตัวแล้วเราจิตนี่มันยังโกรธอยู่เนี่ยไม่ได้จะไปถือมั่นไว้ไม่ไหวมันจะเป็นทุกข์จริงๆมันจะทำบาปเพราะความโกรธนี้แหละเช่นนี้แล้วก็เพียรละมันแลมีสติสัมปชัญญะคอยระมัดระวังสำรวมจิตอยู่เสมอเรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆกระทบกระทั่งมาก็รู้เท่าทันไม่ยึดถือเอามันมาถ้า
ถ้าขืนยึดถือมาไว้มันก็สร้างความโกรธให้เกิดขึ้นมาอีกก็เป็นเวรผูกพันกันไปไม่รู้จบรู้สิ้นนะมันเป็นอย่างนั้นนะนี่แหละเพราะฉะนั้นการทำความเพียรทางจิตใจนี่นะมันจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะนั่นเองที่จะต้องทำความเพียรทางจิตใจไม่มีใครชำระกิเลสตัณหาและกองทุกข์ให้ใครได้เลยทุกคนต้องชำระตัวเองเอาเองนั่นนะแต่ถ้าหากว่าจับหลักได้แล้วมันก็ไม่ลำบากเท่าไหร่นี่ก็อย่างที่พูดมาแล้วนี่แหละเพราะว่าทำทั้งหลายมีใจถึงก่อนมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจก็เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็มารักษาเอาใจตรงนี้สินั่นแหละทำทั้งหลายน่ะคือหมายเอาทำที่เป็นกุศลบ้างเป็นอกุศลบ้างเป็นอัพยากฤตบ้างทำที่เป็นอกุศลสิสำคัญน่ะนั่นควรละมันไม่ควรเอามาปนกับกุศลธรรมไว้นั่นเมื่อปัญญามันสอดส่องมองเห็นแล้วมันก็เพียรละส่วนที่เป็นบาปออกจากกายวาจาใจนี่แหละเรียกว่าความรู้นี่นะความรู้ความเห็นแจ่มแจ้งหรือว่าดวงปัญญาเนี่ยสำคัญมากนะถ้าใครไม่อบรมปัญญานี้ให้เกิดขึ้นแล้วไม่ได้เห็นแจ้งประจักษ์ในคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยตนเองได้เลยเมื่อไม่เห็นแจ้งอันนี้มันก็ไม่ค่อยเชื่อไม่ยอมทำตามนั่นแหละแต่เมื่อผู้ใดเห็นแจ้งมีเหตุมีผลมาอ้างอิงเพียงพอแล้วผู้นั้นก็ทำตามได้อย่างเต็มใจเลยละบาปอย่างนี้ก็ละเพียรละบาปอย่างเต็มใจไม่มีใครบังคับให้ละมันเลยเพราะตนเห็นโทษมันแล้วตนถึงได้เพียรละมันนี่แหละพระอริยบุคคลทั้งหลายท่านแต่ก่อนท่านก็เป็นคนธรรมดาสามัญคันเมื่อมารู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วท่านละกิเลสไปขั้นใดแล้วมันก็ก้าวไปสู่โลกุตตรธรรมนั่นแหละก็พ้นจากโคตรแห่งปุถุชนเนี่ยไปเป็นพระอริยบุคคลพ้นจากนรกอบายภูมิทั้งสี่แล้วบัดนี้เพราะว่าท่านไม่ทำบาปแล้วนี้บาป5อย่างนี้แล้วพาไปสู่นรกอบายภูมิก็เมื่อท่านไม่ทำแล้วอย่างนี้มันจะไปยังไงฮะนี่มันก็ไม่ไปแล้วไปสู่นรกนะ เพราะฉะนั้นชาวพุทธทั้งหลายควรพากันพิจารณาให้มันเห็นไม่ควรที่จะละเลยเรื่องบาปเรื่องบุญนี่นะบางคนก็ว่าโอ้ฉันปฏิบัติธรรมชั้นสูงแล้วไม่เกี่ยวเรื่องบาปเรื่องบุญหรอกไอ้อย่างนั้นนะเดียวว่ามันเข้าใจผิดไปไม่เกี่ยวยังไงมันเกี่ยวสิบุญถ้าบุคคลไม่ทำบุญให้สูงขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยจิตใจมันก็ก้าวสูงขึ้นไปไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นถ้าบาปนี่ถ้าบุคคลไม่เพียรละบาปให้มันขาดไปหมดไปจากจิตใจบาปมันก็ตามรบกวนจิตใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวอยู่นั้นมันได้ช่องเวลาใดมันก็ทำให้จิตเศร้าหมองขุ่นมัวไปอย่างนี้นะนี่แหละแล้วตนไม่มีกำลังใจเข้มแข็งพอก็ละบาปนั้นไม่ได้มันก็เลยทำทั้งบุญทั้งบาปไปเองคนเราเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นมันก็เกิดจากดวงจิตตรงนี้แหละมันอ่อนแอกำจัดบาปประทำกรรมอันชั่วนั้นไม่ได้ถ้าผู้ใดใจเข้มแข็งมันก็กำจัดได้สิเชื่อมั่นในใจจริงๆเชื่อว่าเมื่อกำจัดกิเลสเหล่านี้ออกไปได้บาปกรรมทั้งหลายมันก็จะหมดไปตามกัน
เราเชื่อมั่นในใจของใครของเราอย่างนี้แล้วก็ตั้งใจทำความเพียรลงไปไม่ท้อไม่ถอยไอ้กิเลสบาปธรรมเหล่านั้นมันก็ค่อยเบาบางไปจะให้มันหมดไปทีเดียวอย่างนี้เนี่ยมันหมดไม่ได้เพราะกำลังบุญบารมีของตนมันยังน้อยอยู่ต้องสร้างบุญบารมีไปพร้อมกันแหละกับละกิเลสนั่นนะการละกิเลสกับการทำบุญทำกุศลทำความดีนะไปพร้อมกันนะให้เข้าใจแต่ความดีที่ตนทำมันยังไม่แก่กล้าพอที่จะถอนรากของกิเลสออกได้หมายความว่าอย่างนั้นก็เพราะเมื่อพอเริ่มทำบุญกุศลทำความดีเข้าไปไอ้ความไม่ดีความชั่วร้ายต่างๆมันก็แทรกแซงเข้ามานี่เพราะว่าตนยังละมันไม่หมดเรื่องมันนะถ้าบุคคลใดไม่รู้เท่าเรื่องบาปเรื่องความชั่วเหล่านี้ละปล่อยใจให้หวั่นไหวไปตามมันจิตก็ตกไปทางอกุศลมันก็เป็นอยู่อย่างนี้คนเกียจคร้านภาวนาไม่รู้จักเลือกเฟ้นอารมณ์ของจิตอารมณ์ที่เป็นอกุศลก็ยึดเอามันไว้อย่างนี้นะอารมณ์ที่เป็นกุศลก็ยึดเอาไว้ปนเปกันอยู่ในนั้นคราวใดจิตคิดเป็นกุศลขึ้นมาก็ทำบุญกุศลไปคราวใดจิตคิดเป็นอกุศลเป็นบาปขึ้นมาก็ทำบาปไปก็อย่างนี้สิใจของปุถุชนคนธรรมดาเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันนะวันนี้ผู้ประสงค์จะพ้นทุกข์จริงๆก็ต้องเลือกอารมณ์แบบนี้นะภาวนาทำใจสงบลงไปแล้วก็เมื่อใจมันยึดอะไรไว้ความชั่วอะไรไว้มันต้องโผล่ออกมาให้เห็นนะเมื่อมันโผล่ออกมาแล้วก็กำหนดละมันเลยรู้แล้วว่ามันเป็นความชั่วกำหนดละมันไปไม่ส่งเสริมมันเมื่อจิตไม่ส่งเสริมมันแล้วมันก็ดับไปเองมันก็ดับไปไอ้เชื้อสายแห่งบาปกรรมอันนั้นนะมันเป็นอย่างนั้นบุญกุศลที่เราทำเราพิจารณาสังขารนามรูปให้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเข้าไปจิตใจรู้แจ้งไม่ถือมั่นไม่สำคัญว่ามีตัวมีตนอยู่ทำจิตให้รู้อย่างนี้เสมออยู่อันนี้เป็นบุญกุศลอย่างสูงใกล้ต่อทางพ้นทุกข์ถ้าผู้ใดรักษาความเห็นเหล่านี้นะไว้ในใจให้บ่อยๆเสมอแล้วก็ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติใกล้ต่อพระนิพพานไปโดยลำดับดังแสดงมานักปราชญ์ท่านกล่าวไว้ว่าคนจนมีเงินทองข้าวของเล็กน้อยไม่มากแต่สามารถเจียดไปให้ทานได้เช่นนี้แล้วท่านก็มีอานิสงส์มากมีผลมากเพราะว่ามันทำได้ยากของมีน้อยมันย่อมอาลัยเสียดายเข้าทำนองที่ว่าให้เพื่อนไปแล้วก็หมดตัวละสิอย่างนี้ผู้ใดอาลัยเสียดายอยู่อย่างนี้ตัดสินใจไม่ลงคนยากคนจนนี่ก็ไม่ได้บุญเลยถ้าจะคิดว่าเราจะต้องหาเงินให้ได้มากๆกว่านี้ก่อนถึงจะทำบุญทำทานอย่างนี้หายังไงก็ไม่ได้สิคนบุญน้อยได้ไม่มากนั่นแหละอย่าไปคิดอย่างนั้นสำหรับคนยากจนทั้งหลายนะแม้เรามีน้อยก็ให้ทานน้อยมันก็มีอานิสงส์มากเพราะเราตัดสินใจละความตนีหวงแหนความเสียดายอาลัยออกจากจิตใจไปได้มันถึงมีอานิสงส์มากโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวราลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับ สาธุ